มหาวิหารเซนต์เบซิลหลายคนน่าจะรู้จักวิหารแห่งนี้ในฐานะที่เป็นแลนด์มาร์คอันโด่งดังในประเทศรัสเซียซึ่งมีความงดงามและเอกลักษณ์อันโดดเด่นจากมหาวิหารอื่นๆในทวีปยุโรปหากแต่ผู้ที่รังสรรค์มหาวิหารแห่งนี้ขึ้นมาคือซาร์ผู้เหี้ยมโหดที่สุดพระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์รัสเซียครับงานรายได้ดีได้เที่ยวฟรีรอบโลกทำงาน3 ปีมีเงินเก็บเป็นล้านอยากเรียนเพื่อทำงาน F&B Service กับโรงแรมหรือเรือสำราญคิดถึงเรามารุโชติเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันฝันให้ไกลไปให้ถึง 1. วัยเยาว์อันขมขื่นซาร์อีวานที่ 4แห่งราชวงศ์รูริกหรือที่รู้จักกันในนามอีวานผู้เหี้ยมโหดทรงประสูติเมื่อวันที่25สิงหาคมปี1530พระองค์เป็นพระโอรสของเจ้าชายวาซิลีที่3แห่งมอสโกและพระนางเยเลนากลินสกายาแต่แล้วพระบิดาของพระองค์ก็สวรรคตลงเจ้าชายอีวานจึงได้ขึ้นมาเป็นผู้ปกครองอาณาจักรมอสโกทั้งที่ยังมีพระชนมายุแค่3 พรรษาโดยพระมารดาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แต่แล้วในปี1538พระนางเยเลนาก็สวรรคตลงเนื่องจากถูกวางยาพิษแม้ว่าเจ้าชายอีวานจะมีฐานะเป็นผู้ปกครองอาณาจักรแต่พระองค์ยังทรงเยาว์มากไร้ซึ่งอำนาจและพรรคพวกในวัยเยาว์เจ้าชายอีวานทรงเป็นคนฉลาดและอ่อนไหวและยังทรงเป็นนักอ่านตัวยงในแต่ละวันเจ้าชายอีวานและเจ้าชายยูริผู้เป็นพระอนุชาได้เสวยเพียงเล็กน้อยและต้องสวมแต่ฉลองพระองค์ที่เก่าและขาดวิ่นยิ่งไปกว่านั้นภายในราชสำนักยังมีการแย่งชิงอำนาจระหว่าง2 ตระกูลคือซุยสกี้และบุยสกี้ภายในวังหลวงมักมีการรบราฆ่าฟันและทารุณกรรมหลายครั้งต่อหลายครั้งซึ่งบางครั้งก็ลามไปถึงเขตพระราชฐานของเจ้าชายอีวานด้วยความโหดร้ายเหล่านี้ได้ซึมซับเข้าไปในพระหัตถ์ทัยของพระองค์และส่งผลต่อพระอุปนิสัยในเวลาต่อมา 2. ซาผู้เหี้ยมโหดจากเจ้าชายน้อยผู้อ่อนไหวและทุกข์ใจเจ้าชายอีวานได้กลายเป็นคนโหดเหี้ยมและปราศจากความเมตตาบางครั้งพระองค์จับนกและสัตว์เป็นมาทารุณและฆ่าเพื่อระบายอารมณ์เมื่อเจ้าชายอีวานโตเป็นวัยรุ่นพระองค์เริ่มทำร้ายผู้คนข่มขืนผู้หญิงและจับสัตว์โยนออกไปนอกกำแพงเครมลินครั้งหนึ่งเจ้าชายอีวานได้จับเจ้าชายแอนดรูว์ซุยสกี้โยนให้ฝูงสุนัขที่กำลังหิวโหยขย่ำทั้งเป็นจึงเป็นจุดสิ้นสุดระหว่างการแย่งชิงอำนาจของตระกูลซุยสกี้และบุยสกี้เจ้าชายอีวานก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในปี1547เจ้าชายอีวานก็ได้ทรงประกอบพิธีบรมราชาภิเษกแทนที่จะเป็นเพียงผู้ปกครองอาณาจักรมอสโกพระองค์ทรงประกาศให้ตนเองเป็นซาร์แห่งรัสเซียทั้งปวงคำว่าซาร์ได้นำมาจากคำว่าซีซ่าที่มีความหมายว่าจักรพรรดิในภาษาละตินซาร์อีวานจึงมีฐานะเป็นซาร์พระองค์แรกในประวัติศาสตร์รัสเซียจากอาณาจักรมอสโกก็กลายมาเป็นจักรวรรดิรัสเซียที่มีอาณาเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลมากขึ้นพระองค์จึงปฏิรูปการปกครองขึ้นใหม่โดยแยกเป็นการปกครองส่วนกลางและท้องถิ่นทรงทำนุบำรุงศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์อีกด้วยในปี1549ซาร์อีวานส่งให้มีการประชุมสภาเซมสกี้เป็นครั้งแรกซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างขุนนางพระชนชั้นสูงและพ่อค้าพระองค์ยังทำสงครามกับโปแลนด์และสวีเดนและได้พิชิตอาณาจักรมากมายให้มาอยู่ในความครอบครองของรัสเซียได้แก่อัสตราฮันคาซานลิโวเนียไครเมียและไซบีเรียในยุคของซาร์อีวานชาวนามากมายได้กลายเป็นทาสติดที่ดินเพราะมีกฎว่าชาวนาที่เป็นทาสติดที่ดินจะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าพระองค์ยังทรงก่อตั้งโอปิสนิกีซึ่งเป็นกองกำลังทหารม้าดำโดยมีหน้าที่กำจัดศัตรูและคนที่เป็นภัยต่อซาร์อีวานและยังยึดทรัพย์สินจากผู้คนอีกด้วยด้วยกิตติศัพท์ความโหดร้ายของพระองค์ซาร์อีวานจึงกลายเป็นที่หวาดกลัวต่อเหล่าขุนนางและประชาชนทุกคนจึงได้รับการขนานนามว่าอีวานผู้เหี้ยมโหด3. นักบุญเบซิลอันงดงามในปี1552รัสเซียสามารถเอาชนะกองทัพมองโกในศึกที่คาซานได้จากชัยชนะในครั้งนี้ทำให้รัสเซียสามารถรวมชาติได้เป็นปึกแผ่นเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองถึงชัยชนะซาร์อีวานจึงทรงโปรดให้มีการสร้างมหาวิหารขึ้นมาบอสนิกยาคอฟเลฟสถาปนิกชาวรัสเซียได้ออกแบบวิหารโดยนำโบสถ์8หลังมาอยู่ล้อมรอบโบสถ์ขนาดใหญ่1หลังที่เป็นศูนย์กลางและในปี1561มหาวิหารแห่งนี้ก็สร้างจนเสร็จสมบูรณ์และมีชื่อว่ามหาวิหารแห่งการอธิษฐานของพระแม่พรหมจารี
ตั้งอยู่ที่บริเวณจัตุรัสแดงแต่ผู้คนจะรู้จักมหาวิหารแห่งนี้ในชื่อมหาวิหารเซนต์เบซิลมากกว่าเนื่องจากมหาวิหารแห่งนี้ได้กลายเป็นสถานที่ฝังศพนักบุญเบซิลหรือวาซิลีเบลเซนนีในช่วงที่กำลังก่อสร้างมหาวิหารเซนต์เบซิลมีสีหลักเป็นสีแดงและประกอบด้วยสีสันหลากหลายได้แก่สีเขียวสีเหลืองสีฟ้าสีขาวโดมมียอดแหลมและลายเกลียวคล้ายกับหัวหอมซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของโบสถ์คริสต์นิกายออร์โธดอกซ์ส่วนภายในมหาวิหารก็ประกอบด้วยศิลปะสไตล์รัสเซียนออร์โธดอกซ์มีเรื่องเล่าว่าซาอีแวนทรงประทับใจกับความงามของมหาวิหารเซนต์เบซิลเป็นอย่างมากจนถึงขนาดสั่งให้ควักลูกตาของสถาปนิกผู้ออกแบบเพราะจะได้ไม่สามารถออกแบบสถานที่ใดที่งดงามเท่านี้ได้อีกอย่างไรก็ตามเรื่องเล่านี้อาจจะเป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นเนื่องจากบอสนิกผู้เป็นสถาปนิกยังได้ออกแบบสถานที่อื่นๆหลังจากที่ออกแบบมหาวิหารเซนต์เบซิลได้แก่กำแพงเครมลินแห่งคาซานและมหาวิหารพระแม่รับสารที่เมืองคาซาน 4. จุดจบทรราชด้านชีวิตส่วนพระองค์ซาอีแวนทรงอภิเษกสมรสกับอนาสตาเซียโรมานอฟนาซารินาอนาสตาเซียเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยนและเมตตาและยังสามารถทำให้ซาอีแวนเย็นพระทัยลงได้ซาอีแวนทรงหลงรักซารินาของพระองค์อย่างลึกซึ้งแต่หลังจากอภิเษกสมรสได้13ปีซารินาอนาสตาเซียก็สวรรคตลงซาอีแวนทรงโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมากทรงเชื่อว่าซารินาถูกวางยาพิษจึงยิ่งทำให้พระองค์กลายเป็นคนโหดร้ายคลุ้มคลั่งและระแวงผู้คนยิ่งกว่าเดิมหลังจากนั้นพระองค์ก็ได้อภิเษกสมรสอีกหลายครั้งแต่ซารีนาทุกพระองค์ต่างก็ต้องประสบกับชะตากรรมอันเลวร้ายได้แก่มาเรียเตมรีอุคอฟนาซารีนาองค์ที่2ถูกวางยาพิษและสวรรคตลงมาฟาโซบากินาซารีนาองค์ที่3ก็เช่นเดียวกันเหตุการณ์นี้ทำให้ซาอีแวนทรงสั่งประหารชีวิตขุนนางเป็นจำนวนมากเนื่องจากทรงระแวงว่าขุนนางเหล่านี้วางยาพิษซารีนาส่วนอันนาโคครอฟสกายาซารีนาองค์ที่4ถูกส่งไปเป็นนางชีที่คอนแวนต์เนื่องจากพระนางเป็นหมันเช่นเดียวกับอันนาวาซิลซิคอฟนาซารีนาองค์ที่5ที่ถูกส่งไปยังคอนแวนต์และถูกสังหารในเวลาต่อมาวาซิลินามาเลนเตเยวาซารีนาองค์ที่6ถูกส่งไปคุมขังที่คอนแวนต์เพราะมีความสัมพันธ์กับชายอื่นมาเรียดอลโกรูคายาซารีนาองค์ที่7ถูกจับถ่วงน้ำและสวรรคตลงมีเพียงมาเรียนากายาซารีนาองค์ที่8ที่ยังมีชีวิตรอดซาอีแวนทรงมีบุตรมากมายแต่ก็มีเพียง2พระองค์ที่รอดไปถึงวัยผู้ใหญ่คือเจ้าชายอีแวนซึ่งได้เป็นซาเรวิสหรือมกุฎราชกุมารและเจ้าชายฟิโอดอร์ที่ต่อมาได้ขึ้นเป็นซาพระองค์ต่อไปถัดจากซาอีแวนครั้งหนึ่งซาอีแวนกับเจ้าชายอีวานผู้เป็นพระโอรสองค์โตมีปากเสียงกันเนื่องจากซาทรงทำร้ายบุตรสะใภ้เจ้าชายจึงเข้ามาห้ามแต่บางแหล่งก็เล่าว่าเจ้าชายพยายามห้ามไม่ให้พระบิดาทำสงครามอย่างไรก็ตามซาอีแวนทรงพลั้งมือสังหารโอรสจนสิ้นพระชนเมื่อมีพระชนมายุที่มากขึ้นพระพลานามัยของซาอีแวนก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งในปี 1584 ซาอีแวนที่ 4 ก็สวรรคตลงด้วยโรคหลอดเลือดสมองขณะที่กำลังทรงหมากรุกจึงเป็นจุดสิ้นสุดรัชสมัยของซาผู้เหี้ยมโหดแห่งรัสเซียแม้ว่าซาอีแวนที่ 4 จะสวรรคตลงแล้วแต่มหาวิหารเซนต์เบซิลที่รังสรรค์โดยพระองค์ก็ได้กลายเป็นสถานที่สำคัญในรัสเซียซึ่งนอกจากคุณค่าทางประวัติศาสตร์และศาสนาแล้วมหาวิหารแห่งนี้ยังกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในรัสเซียอีกด้วยครับ